อยู่กับ Digital Break Time Podcast ปี 2025 ผมรู้สึกว่ามันเป็นปีที่วงการคอนเทนต์เนี่ยมันขยับตัวกันเร็วมากๆแล้วก็มีของใหม่ๆให้เราได้เรียนรู้ตลอดเวลาเลยบางวันรู้สึกสนุกบางวันอาจจะท้ออาจจะเบิร์นเอาท์หรือบางวันก็มาแอบตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรหรือว่าทำอะไรอยู่แต่พอคิดถึงเรื่องราวต่างๆแล้วครับผมก็ได้ไอเดียหนึ่งก็คือวันนี้เนี่ยอยากจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ในปี 2025 ให้ฟังว่ามันมีความท้าทายอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นบ้างและเราได้บทเรียนอะไรจากมันมาแล้วบ้างแต่บอกก่อนนะครับว่า EP นี้เนี่ยไม่ได้มาสอนเทคนิคหรือว่ามาบอกว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีแต่ว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ตรงของคนทำงานที่ผ่านทั้งงานประจำแล้วก็งานฟรีแลนซ์มาว่าเจออะไรบ้างเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ฟังแล้วก็คนที่เจอเรื่องเดียวกันอยู่และอยากจะนำไปปรับใช้นะครับก่อนอื่นขอเล่าก่อนว่าผมเนี่ยทำงานอะไรงานแรกที่ผมทำก็คืองานประจำเนาะเป็นพนักงานใน Marketing Communication ของบริษัทมหาชนแห่งหนึ่งจริงๆถ้าพูดให้เข้าใจง่ายตำแหน่งที่ผมทำคือ copywriter เนาะก็คือการเขียนข้อความหรือเนื้อหาต่างๆแต่ในปีนี้ครับภาระหน้าที่หรือการทำงานมันแตกต่างออกไปก็คือมันไม่ใช่แค่ว่าเขียนอะไรดีแต่ว่าต้องลงลึกไปถึงการที่ว่าแบรนด์อยากสื่อสารอะไรและจะพูดยังไงให้คนเข้าใจแล้วก็รู้สึกดีกับแบรนด์หน้าที่ของผมมันก็เลยแบบว่ารวมไปถึงการวางแผนการสื่อสารของแคมเปญต่างๆการเขียนเนี่ยเป็นงานหลักแล้วก็มีการทำคอนเทนต์ลงเว็บไซต์ลงแพลตฟอร์มต่างๆเนาะและนอกจากนี้เนี่ยก็ต้องทำ brief KOL brief influencer เพื่อให้ภาพให้ข้อความการสื่อสารต่างๆมันไปในทิศทางเดียวกับแคมเปญรวมถึงการตรวจอาร์ตเวิร์กตรวจแคปชั่นตรวจสคริปต์ของทีมต่างๆให้มันเป็นภาพรวมแบบเดียวกันมีคุณภาพเดียวกันเพื่อไม่ให้มันหลุดไม่ให้มันพลาดเนอะพอพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยการทำงานของผมมันก็เหมือนลงลึกไปแล้วก็มีหน้าที่ที่มากมายหลากหลายมากขึ้นมันก็เลยทำให้กลับมามองว่าการเป็น copywriter หรือว่าคำว่า content creator คำว่า copywriter เนี่ยมันดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่ชื่อตำแหน่งอีกต่อไปแล้วเนาะมันเหมือนกลายเป็นสกิลหนึ่งที่ไม่ว่าใครก็ตามที่ทำงานอยู่เนี่ยจะต้องเข้าใจแล้วก็ต้องทำให้เป็นพูดง่ายๆก็คือตอนนี้ผมมองว่า copywriter ไม่ใช่ตำแหน่งละแต่กลายเป็นสกิลหนึ่งที่ผมมีเพื่อใช้ทำงานแค่นั้นเองทีนี้งานอีกพาร์ทหนึ่งที่ผมทำก็คืองานฟรีแลนซ์เนาะเขียนบทความ SEO ให้กับแบรนด์ให้กับเอเจนซี่ต่างๆงานตรงนี้จะมีความแตกต่างจากงานประจำอยู่พอสมควรเพราะว่างานฟรีแลนซ์ที่เป็นการเขียนบทความ SEO เนี่ยมันชัดเจนมากๆเรื่องโจทย์เรื่องเดดไลน์แล้วก็เรื่องของผลลัพธ์ที่ต้องการลักษณะงานคร่าวๆมันคือการเขียนบทความตามคีย์เวิร์ดตาม Search Intent แล้วก็การปรับภาษาให้เข้ากับแบรนด์ Voice ของลูกค้าแต่ละเจ้ารวมถึงทำงานแข่งกับเวลาแล้วก็ KPI ที่ตกลงกันไว้นะครับเพราะว่าในหลายๆครั้งเนี่ยลูกค้าเลือกจ้างฟรีแลนซ์เพราะเรื่องของเวลาเรื่องของประสิทธิภาพที่มันอาจจะแตกต่างออกไปจากที่เขาเคยได้นั่นเองทีนี้จากการทำงานฟรีแลนซ์เนี่ยในปีนี้เนี่ยต้องรับมือกับหลายธุรกิจหลายอุตสาหกรรมหลายแบรนด์มากๆรวมถึงความคาดหวังมันก็หลากหลายออกไปด้วยตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองคิดงานแบบเป็นระบบมากขึ้นแล้วก็ทำงานเขียนตรงนี้ให้มันตรงจุดได้มากขึ้นเนาะเพราะว่าความต้องการของลูกค้าแต่ละเจ้าไม่เหมือนกันไม่เหมือนการทำ in-house ที่ทำให้เจ้าใดเจ้าหนึ่งและนอกจากนี้มันยังรวมถึงเรื่องของการที่ผมเนี่ยจัดการตัวเองได้ดีขึ้นในหลายๆแง่เช่นเวลาหรือว่าสุขภาพเพื่อให้พร้อมกับการรับงานใหม่ๆเข้ามาเสมอโดยเฉพาะงานด่วนนั่นเองทีนี้เล่าถึงเรื่องของงานที่ทำแล้วก็มุมมองต่องานที่มันเปลี่ยนแปลงไปละเรามาดูกันดีกว่าว่าความท้าทายในการทำคอนเทนต์ของผมในปีที่ผ่านมาในปี 2025 เนี่ยมีอะไรบ้างถ้าให้สรุปสั้นๆเลยนะปีนี้เทรนด์เปลี่ยนเร็วเหมือนที่บอกข้างต้นเลยแล้วก็จะสังเกตได้ว่ามันมี AI แทบแบบในทุกขั้นตอนเลยไม่ว่าจะเป็นการคิดการเขียนการตรวจงานอะไรต่างๆซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้วิธีการทำงานของหลายคนเนี่ยเปลี่ยนไปรวมถึงเรื่องอื่นๆเปลี่ยนไปด้วยความท้าทายอย่างแรกเลยนะผมเรียกมันว่า AI Panic ในวงการคอนเทนต์แล้วกันอันนี้ผมคิดขึ้นมาเองนะมันอาจจะไม่มีคำศัพท์นี้ก็ได้ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่แบบหลายวงการพูดถึง AI กันจริงจังมากขึ้นแล้วก็มุมมองเนี่ยก็แตกต่างกันพอสมควรอย่างเช่นในมุมมองของคนทำงานหลายคนก็แอบกังวลว่า AI จะมาแทนที่ไหมงานที่เราทำมันยังมีคุณค่าพอให้เขาจ้างเราอยู่หรือเปล่าส่วนในมุมมองของแบรนด์เนี่ยบางแบรนด์ก็อาจจะใช้ AI มาเป็นตัวช่วยในการทำงานให้เร็วขึ้นลดเวลาลดคนลดขั้นตอนแต่บางที่ก็คอนเซิร์นมากๆเพราะว่ากลัวจะกระทบภาพลักษณ์ทีนี้ในมุมมองของคนอ่านหรือคนรับสารเนี่ยเขาก็เริ่มแยกออกแล้วนะว่าอันไหนเป็นคอนเทนต์ที่ทำด้วย AI คอนเทนต์ไหนคนทำอันไหนตั้งใจทำอะไรอย่างเงี้ย
และสิ่งที่ผมได้จากเรื่องนี้เนี่ยแน่นอนล่ะว่าคนทำงานก็ทำงานยากขึ้นนอกจากเราจะรู้สึกกลัวโดนแย่งงานแล้วเรายังจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อใจเราว่างานเรามีคุณภาพงานเรามีคุณค่าแล้วก็ต้องปรับตัวเข้ากับ AI ด้วยเพราะว่าถ้าเธอใช้ไม่เป็นทำไม่ได้เราก็อาจจะแบบไม่ได้ถูกรับเลือกให้ทำงานเนาะผมก็เลยมองว่า AI เนี่ยอยู่ในฐานะผู้ช่วยเนี่ยจะดีมากๆเลยมากกว่าการทำงานแทนทั้งหมดครับเพราะว่าถ้าใช้แบบไม่คิดไม่ตรวจไม่ปรับปรุงอะไรเงี้ยสุดท้ายงานออกมาเร็วแต่ว่าก็ไม่ดีเนาะแล้วมันก็อาจจะกระทบกับความน่าเชื่อถือของแบรนด์รวมถึงตัวคนทำงานอย่างเราด้วยนั่นเองครับบอกตามตรงเลยว่าผมก็ใช้ AI ในหลายๆจุดนะอย่างเช่นการช่วยคิดไอเดียบางอย่างที่เราอาจจะคิดไม่ออกหรือว่าช่วยหาข้อมูลแบบรวมๆสรุปอันนู้นสรุปอันนี้ให้หน่อยอะไรเงี้ยหรือว่าทำภาพ AI เพื่อแบบบรีฟกราฟิกบรีฟทีมต่างๆอะไรเงี้ยก็ช่วยใช้อยู่เยอะเหมือนกันความท้าทายอย่างที่2ครับคือเรื่องของคอนเทนต์ซ้ำโดยไม่รู้ตัวครับมันเป็นอีกเรื่องที่จะเจอมากขึ้นก็คือความเสี่ยงของเนื้อหาเนี่ยมันเริ่มจะคล้ายๆงานเก่าของตัวเองและโดยเฉพาะในช่วงที่เรารับงานหลายๆเจ้าแล้วก็อยู่ในอุตสาหกรรมที่มันใกล้เคียงกันมันก็จะเจอปัญหาอย่างเช่นเขียนเรื่องเดิมแต่ว่าก็เป็นมุมมองเดิมโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือว่าเราเขียนงานใหม่แต่ดันไปคล้ายงานเก่าของลูกค้าหรือของลูกค้าเจ้าอื่นๆด้วยนะอย่างที่3ก็คือเริ่มรู้สึกแบบไม่สบายใจกับมาตรฐานของตัวเองและพอแบบอันนี้ซ้ำหรือเปล่าอันนั้นใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันจะเกิดแบบว่าความอินซิเคียวกับตัวเองแล้วว่าเราทำคอนเทนต์ซ้ำอยู่หรือเปล่านะซึ่งวิธีที่ผมใช้รับมือในปีนี้เนี่ยก็คือการพยายามบันทึกแนวคิดของงานที่ผ่านมาปกติจะบันทึกแค่ชื่อลูกค้าระยะเวลาที่จ้างจำนวนเงินอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็เริ่มจะทำแบบโปรไฟล์ลูกค้าไว้แล้วว่าแนวคิดของงานเป็นยังไงคอนเทนต์แองเกิลของแต่ละลูกค้าเนี่ยเป็นยังไงเพื่อให้เรามีฐานข้อมูลเกี่ยวกับประสบการณ์ทำงานเนาะแล้วก็พอมีงานอะไรมาใกล้ๆกันเนี่ยเราจะได้ไว้ก่อนแล้วก็จะได้หามุมใหม่ที่มันแบบสดใหม่ขึ้นได้ความท้าทายอย่างที่3ก็คือเรื่องของการรับมือกับผู้ว่าจ้างแล้วก็ความคาดหวังที่มันสูงขึ้นครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยงานมากขึ้นงานเยอะขึ้นลูกค้าหลากหลายมากขึ้นมันก็จะเจอกับความคาดหวังที่อาจจะทำให้เราต้องคิดหนักมากขึ้นด้วยโดยหลักๆที่ผมเจอเลยนะคือลูกค้าเนี่ยนำคอนเทนต์ไปผูกกับยอดขายมากขึ้นครับรวมถึงลูกค้าหลายรายเนี่ยเขาก็คาดหวังผลลัพธ์ที่ชัดเจนและก็รวดเร็วเช่น KPI เนี่ยถึงแล้วแต่ว่าอยากได้มากกว่านั้นหรือว่าขอผลลัพธ์นอกเหนือจากสโคปที่เราตกลงกันไว้หรือว่ามองคอนเทนต์เนี่ยเป็นเครื่องมือในการขายอย่างเดียวและที่หนักมากๆก็คือลูกค้าไม่มีเกณฑ์วัดผลที่ชัดเจนตั้งแต่ต้นทีนี้สิ่งที่มันช่วยได้และอยากให้ทุกคนทำนะครับก็คือก่อนจะเริ่มงานหรือรับงานเนี่ยคุยให้ชัดเจนตั้งแต่แรกอธิบายบทบาทของคอนเทนต์ว่าช่วยสนับสนุนการขายนะไม่ใช่การการันตียอดขายแล้วก็แยกให้ออกว่าส่วนไหนที่เราควบคุมได้ส่วนไหนที่ควบคุมไม่ได้แล้วก็อย่าลืมคุยกันให้ชัดเจนเรื่อง KPI แล้วก็สโคปต่างๆที่ตกลงกันด้วยครับถ้าเกิดกังวลจริงๆแนะนำว่าให้ร่างสัญญาหรือว่าปากให้ลูกค้าเนี่ยร่างสัญญาการทำงานก็ได้ครับทีนี้ความท้าทายต่างๆที่มันเกิดขึ้นในปีนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราปรับตัวด้วยแล้วก็ทำให้ได้บทเรียนอะไรบางอย่างด้วยแล้วกันนะครับปีนี้เนี่ยประสบการณ์ต่างๆมันสอนผมหลายอย่างมากแต่ว่าถ้าสรุปแบบคนทำงานเลยนะสิ่งที่เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆมันมีอยู่ไม่กี่ข้อหรอกแต่มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้งานเรามันเริ่มไม่เวิร์กละอย่างแรกก็คือการเข้าใจธุรกิจเนี่ยมันสำคัญพอๆกับการเขียนให้มันเก่งเนี่ยเมื่อก่อนผมคิดว่าถ้าเราเขียนดีเล่าเรื่องเก่งงานก็น่าจะไปได้ไกลพอสมควรแต่ปีนี้เนี่ยมันทำให้รู้ว่าการเข้าใจธุรกิจของลูกค้าเนี่ยสำคัญไม่แพ้สกิลการเขียนเลยและคอนเทนต์ที่ดีเนี่ยมันไม่ได้วัดแค่ว่าอ่านแล้วสนุกหรือว่าใช้คำได้ดีนะแต่ว่ามันต้องวัดด้วยว่ามันช่วยพาแบรนด์ไปข้างหน้าได้แค่ไหนและการเข้าใจมุมมองต่างๆของธุรกิจเนี่ยเช่นลูกค้าหลักเป็นใครแบรนด์หารายได้จากช่องทางไหนหรือว่ามีกลยุทธ์การทำเงินของลูกค้าเป็นอย่างไรสิ่งเหล่านี้มันจะเปลี่ยนวิธีเขียนไปเลยนะแล้วมันทำให้คอนเทนต์เนี่ยมัน make sense มันดูมีเหตุมีผลมากขึ้นไม่ใช่แค่เขียนตามฟีลหรือเขียนตามเทรนด์ไปเรื่อยๆอย่างที่2ก็คือเราต้องโฟกัส performance ไปพร้อมๆกับคนรอบข้างเนาะในปีนี้เนี่ยหลายงานที่ได้รับมาผมเองก็โฟกัส performance แล้วก็ตัวเลขต่างๆมากขึ้นซึ่งมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะแต่สิ่งสำคัญมากๆที่บางทีก็มองข้ามไปแต่ว่ามันทำให้งานเรามันเวิร์คขึ้นก็คือการคุยกับคนจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าทีมงานหรือว่าเอเจนซี่หรือแม้แต่คนที่เป็นคนรับสารผู้อ่านอะไรเงี้ยคนเหล่านี้เนี่ยเขาจะช่วยสะท้อนให้เรารู้ว่า
เรากำลังทำตามโจทย์อยู่จริงๆหรือเปล่าเราเข้าใจตรงกับคนอื่นหรือเปล่าปีนี้มันก็เลยทำให้รู้ว่าหนึ่งในวิธีการพัฒนางานตัวเองให้มันเวิร์กเนี่ยก็คือต้องสื่อสารกับคนให้มากขึ้นด้วยนะครับบทเรียนอย่างที่3ที่ได้คือเรื่องของความรับผิดชอบและความตั้งใจครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ AI แทนไม่ได้ AI เนี่ยช่วยทำงานให้เร็วขึ้นจริงลดเวลาคิดได้เยอะจริงแต่สิ่งหนึ่งที่มันแทนไม่ได้ก็อย่างที่บอกครับคือความรับผิดชอบต่อผลงานเพราะว่าคนทำคอนเทนต์เนี่ยยังต้องเป็นคนตัดสินใจว่างานชิ้นนี้เหมาะกับแบรนด์จริงไหมข้อมูลถูกต้องหรือเปล่าใดๆต่างๆ AI อาจจะช่วยเสนอทางเลือกได้แต่ว่าคนทำงานอย่างเรายังต้องเป็นคนรับผิดชอบผลลัพธ์สุดท้ายอยู่เนาะเพราะฉะนั้นความตั้งใจความละเอียดความใส่ใจเนี่ยมันก็เลยยังเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญมากๆครับบทเรียนอย่างสุดท้ายที่ได้มาเลยเนี่ยคือถ้าเราหยุดเรียนรู้เมื่อไหร่เราจะตามไม่ทันทันทีครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือใหม่พฤติกรรมคนอ่านที่เปลี่ยนไปรูปแบบคอนเทนต์ที่เปลี่ยนไปพวกเนี้ยถ้าเรามีอัปเดตเราทำงานตามคนอื่นไม่ทันเลยนะอันนี้เจอมากับตัวเองเหมือนกันแต่การพัฒนาตัวเองเนี่ยมันไม่หมายถึงว่าจะต้องไปเข้าคอร์สเรียนไปเรียนปริญญาเพิ่มถ้าเกิดมันไม่จำเป็นนะก็ไม่จำเป็นต้องไปยิ่งใหญ่ก็ได้ลองใช้วิธีง่ายๆอย่างเช่นอ่านงานของคนอื่นบ้างเพื่อหามุมมองใหม่ๆเปรียบเทียบกับงานของเราหรือว่าลองเครื่องมือใหม่ๆที่มาช่วยให้งานเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ลืมที่จะทบทวนงานเก่าของตัวเองด้วยครับว่าไอ้ที่ทำมาเนี่ยอะไรเวิร์กหรือว่าอะไรไม่เวิร์กจะได้รู้ว่าควรพัฒนาไปทางไหนนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยใน EP นี้เนี่ยอย่างที่บอกเลยว่าไม่ได้อยากจะมาชี้แนะหรือว่าไม่ได้อยากจะมาบอกทริคบอกเทคนิคอะไรแล้วก็ไม่ได้อยากจะบอกว่าผมเองก็ทำงานเก่งหรือไม่เก่งเนาะแค่อยากมาแชร์ว่าประสบการณ์ที่ผมได้จากการทำคอนเทนต์ในปี 2025 เนี่ยมันทำให้ผมเข้าใจอะไรมากขึ้นบ้างแล้วก็เรียนรู้อะไรจากความท้าทายที่เกิดขึ้นบ้างเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะซึ่งถ้าใครมีประสบการณ์อะไรใดๆที่อยากจะเล่าเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้หรือถ้าเกิดอยากให้ทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้ละกันเจอกันใหม่ EP หน้าฝากกดติดตาม Digital Break Time ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ